ตแลนติสคือมหาอาณาจักรอันยิ่งใหญ่ที่เคยมีผืนแผ่นดินที่เป็นผืนใหญ่กินพื้นที่มากกว่า1 ใน 3ของโลกณเวลานั้นและเป็นหนึ่งในมหาอาณาจักรโบราณในตำนานอันสาบสูญที่นักโบราณคดีนักประวัติศาสตร์โบราณคดีนักวิทยาศาสตร์หลายแขนงพยายามหาคำตอบที่น่าเชื่อถือมากที่สุดใกล้เคียงมากที่สุดกับการมีอยู่ของแอตแลนติสในจินตนาการเราลองมาวิเคราะห์และสังเคราะห์ข้อมูลโดยใช้หลักฐานทางภูมิศาสตร์ที่เชื่อมโยงกับมนุษยวิทยาพร้อมผสมผสานแนวคิดทางจิตวิญญาณของศาสตร์ทีโอโซฟีเพื่อค้นหาข้อมูลความน่าจะเป็นความเป็นไปได้และสามารถมองเห็นภาพของแอตแลนติสได้ชัดเจนมากขึ้นค่ะดังนั้นจึงขอเกริ่นนำข้อมูลพื้นฐานที่ทุกคนอาจจะทราบดีอยู่แล้วเพื่อเป็นประโยชน์กับผู้ที่ยังไม่รู้จักแอตแลนติสเพียงเล็กน้อยค่ะแอตแลนติสถูกนำมาเล่าสู่การรับรู้สาธารณชนเป็นครั้งแรกเมื่อหลายพันปีก่อนผ่านทางนักปรัชญาเมธีชาวกรีกโบราณเพลโตซึ่งได้กล่าวถึงแอตแลนติสไว้ในบทสนทนา2 เรื่องของเขาคือทีเมอุสและคลิทิอัสโดยเล่าว่าการกำเนิดแอตแลนติสถูกสร้างขึ้นโดยโพไซดอนเทพเจ้าแห่งท้องทะเลเขาตกหลุมรักกับหญิงสาวชาวมนุษย์ชื่อไคลโตและมีลูกด้วยกัน5 คู่โพไซดอนจึงแบ่งเกาะแอตแลนติสออกเป็น10 ส่วนให้ลูกชายแต่ละคนปกครองซึ่งได้แก่แอตลาสเป็นพี่ชายคนโตได้รับมอบหมายให้ปกครองอาณาจักรส่วนที่ใหญ่ที่สุดและเป็นศูนย์กลางชื่อของเขากลายมาเป็นชื่อของมหาสมุทรแอตแลนติกในปัจจุบันกาไดรัสปกครองดินแดนที่อยู่ทางด้านตะวันตกของเกาะแอมฟิริสปกครองดินแดนทางตอนเหนือของเกาะอีแวมอนปกครองดินแดนทางตะวันออกของเกาะนีเซอัสปกครองดินแดนทางตอนใต้ของเกาะออโตโทนปกครองดินแดนทางตะวันตกเฉียงเหนือของเกาะอีลาซิปัสปกครองดินแดนทางตะวันออกเฉียงเหนือของเกาะเมสทอร์ปกครองดินแดนทางตะวันออกเฉียงใต้ของเกาะอาซีดปกครองดินแดนทางตะวันตกเฉียงใต้ของเกาะไดอาพรีพีดปกครองดินแดนส่วนที่อยู่ตรงกลางของเกาะร่วมกับแอตลาสพี่ชายคนโตที่ตั้งเพลโตบรรยายว่าแอตแลนติสตั้งอยู่เลยเสาแห่งเฮราคลิสไปซึ่งนักวิชาการตีความว่าหมายถึงช่องแคบยิบรอนตาเป็นเกาะขนาดใหญ่อยู่ในมหาสมุทรแอตแลนติกความเจริญรุ่งเรืองแอตแลนติสเป็นอาณาจักรที่ร่ำรวยและทรงอำนาจมีกองทัพที่แข็งแกร่งผู้คนมีวิทยาการก้าวหน้ามีระบบชลประทานที่ซับซ้อนและมีทรัพยากรธรรมชาติมากมายเช่นทองคำเงินและโลหะมีค่าชนิดอื่นๆมากมายลักษณะทางภูมิศาสตร์เกาะแอตแลนติสมีลักษณะเป็นวงแหวนมีพื้นที่ราบตรงกลางล้อมรอบด้วยวงแหวนของน้ำทะเลและมีภูเขาล้อมรอบวงแหวนของน้ำทะเลอีกชั้นหนึ่งการล่มสลายชาวแอตแลนติสเริ่มละโมบและกระหายอำนาจทำให้เทพเจ้าโกรธส่งผลให้เกิดแผ่นดินไหวและน้ำท่วมครั้งใหญ่ทำลายล้างแอตแลนติสจนจมหายไปในทะเลภายในวันเดียวอย่างที่ได้กล่าวไปแล้วข้างต้นว่าแอตแลนติสมีจุดกำเนิดที่แท้จริงยาวนานกว่า1 ล้านปีนั้นคือการมีอยู่ตามปกติของ1 อารยธรรมอันยิ่งใหญ่ที่ผ่านกระบวนการเกิดการพัฒนาการตั้งอยู่การเจริญเติบโตความยิ่งใหญ่ความถดถอยและดับสูญในที่สุดตามวัฏจักรจากหลักฐานตามบันทึกโบราณในส่วนของแผนที่โลกโบราณที่ได้รับการรักษาไว้และส่งต่อมาอย่างยาวนานจากรุ่นสู่รุ่นจำนวนทั้งหมด4 ฉบับเป็นแผนที่แต่ละช่วงเวลาสำคัญของแผ่นดินที่ถูกขนานนามว่าแอตแลนติสตามบันทึกการเรียกขานของชาวตอเต็กโบราณของเม็กซิโกที่สามารถสืบเชื้อสายกลับไปยังจุดเริ่มต้นที่เรียกว่าแอสแลนด์และชาวแอสเต็กยังอ้างอีกว่าพวกเขามาจากแอสแลนด์ด้วยเช่นกันจากแผนที่โบราณทั้ง4 ฉบับนี้เมื่อเทียบเคียงกับเหตุการณ์ทางธรณีวิทยาที่เกิดภัยพิบัติครั้งใหญ่มากมายหลายครั้งมี4 ครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาใกล้เคียงกันกับแผนที่โบราณเหล่านี้อันก่อให้เกิดการแยกตัวและค่อยๆจมลงทีละส่วนของผืนแผ่นดินแอตแลนติสแผนที่โบราณทั้งหมดนี้จึงกำลังบอกเราว่าทวีปแอตแลนติสไม่ได้จมสู่ทะเลในครั้งเดียวแต่เกิดจากภัยพิบัติใหญ่ๆถึง4 ครั้งซึ่งมีรายละเอียดดังนี้ภัยพิบัติครั้งที่1การล่มสลายในยุคไมโอซีนประมาณ 800,000 ปีก่อนภัยพิบัติครั้งแรกที่เกิดขึ้นในแอตแลนติสถือเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในภูมิศาสตร์และชีวิตของมนุษยชาติในยุคนั้นเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงยุคไมโอซีนเมื่อประมาณ 800,000 ปีก่อนภัยพิบัติครั้งนี้ไม่เพียงทำลายพื้นที่บางส่วนของแอตแลนติสเท่านั้นแต่ยังส่งผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตและภูมิประเทศของโลกอย่างกว้างขวางภัยพิบัติครั้งนี้เริ่มต้นด้วยการเกิดแผ่นดินไหวและการปะทุของภูเขาไฟขนาดใหญ่ที่ต่อเนื่องกันในแอตแลนติสแรงสั่นสะเทือนทำให้พื้นที่ทางตอนเหนือของทวีป
ซึ่งเป็นศูนย์กลางของวัฒนธรรมและเศรษฐกิจในยุคนั้นถูกทำลายอย่างรุนแรงพื้นที่นี้รวมถึงบริเวณที่ปัจจุบันเชื่อว่าเคยเป็นส่วนของมหาสมุทรแอตแลนติกตอนเหนือผลกระทบจากภัยพิบัติครั้งนี้ไม่ได้จำกัดอยู่เฉพาะในแอตแลนติสแต่ยังมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงในระดับโลกพื้นที่ส่วนใหญ่ของทวีปถูกทำลายกลายเป็นหมู่เกาะที่กระจัดกระจายในขณะเดียวกันพื้นที่อื่นๆเช่นส่วนหนึ่งของทวีปอเมริกาและยุโรปก็ได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงของภูมิประเทศนี้การล่มสลายครั้งแรกนี้ทำให้ประชากรของแอตแลนติสจำนวนมากต้องอพยพหนีจากบ้านเกิดเมืองนอนชาวแอตแลนติสบางส่วนเดินทางไปยังพื้นที่อื่นๆเช่นยุโรปแอฟริกาและอเมริกาใต้เพื่อตั้งถิ่นฐานใหม่การกระจายตัวของผู้คนในครั้งนี้นำไปสู่การก่อตั้งวัฒนธรรมและอารยธรรมใหม่ๆในภูมิภาคเหล่านั้นภัยพิบัติครั้งที่2การล่มสลายขนาดย่อมประมาณ 200,000 ปีก่อนภัยพิบัติครั้งที่2ของแอตแลนติสเป็นเหตุการณ์ที่รุนแรงน้อยกว่าครั้งแรกแต่ก็ยังมีผลกระทบสำคัญต่อชีวิตและวัฒนธรรมในยุคนั้นเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณ 200,000 ปีก่อนและถูกบันทึกไว้ว่าเป็นช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงทางธรณีวิทยาที่ทำให้แอตแลนติสเริ่มแยกออกเป็น2ส่วนหลักที่รู้จักกันในชื่อรูตาและไดทีอาภัยพิบัติครั้งนี้เกิดขึ้นจากการเคลื่อนตัวของแผ่นเปลือกโลกที่ทำให้แอตแลนติสถูกแยกออกจากกันแผ่นดินบางส่วนทรุดตัวลงสู่มหาสมุทรทำให้พื้นที่ของแอตแลนติสลดลงอย่างมากพื้นที่ที่เคยเป็นศูนย์กลางทางการเมืองและเศรษฐกิจของทวีปก็ได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงการล่มสลายในครั้งนี้ทำให้ประชากรจำเป็นต้องปรับตัวอีกครั้งผู้คนจำนวนมากถูกบังคับให้อพยพไปยังส่วนที่เหลือของแอตแลนติสหรือย้ายไปยังดินแดนใกล้เคียงเช่นแอฟริกาและยุโรปภัยพิบัติครั้งที่3การสูญเสียครั้งใหญ่ประมาณ 80,000 ปีก่อนภัยพิบัติครั้งที่3เป็นเหตุการณ์ที่มีความรุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์แอตแลนติสจนถึงขณะนั้นเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณ 80,000 ปีก่อนและส่งผลให้แอตแลนติสส่วนใหญ่ถูกทำลายเหลือเพียงพื้นที่เล็กๆที่รู้จักกันในชื่อโพไซโดนีสภัยพิบัติครั้งนี้เริ่มต้นด้วยการเกิดแผ่นดินไหวขนาดใหญ่ที่ต่อเนื่องกันและเกิดการระเบิดของภูเขาไฟซึ่งทำให้พื้นที่ส่วนใหญ่ของทวีปจมลงสู่มหาสมุทรการเปลี่ยนแปลงภูมิประเทศในครั้งนี้ทำให้เกิดการสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพยากรจำนวนมหาศาลการล่มสลายครั้งนี้ทำให้เกิดการกระจายตัวของประชากรแอตแลนติสอีกครั้งผู้รอดชีวิตจำนวนมากเดินทางไปยังดินแดนใหม่เช่นอเมริกายุโรปและแอฟริกาการอพยพในครั้งนี้เป็นการกระจายความรู้และวัฒนธรรมของแอตแลนติสไปยังภูมิภาคเหล่านั้นภัยพิบัติครั้งที่4การล่มสลายขั้นสุดท้ายประมาณ 9,564 ปีก่อนคริสต์ศักราชภัยพิบัติครั้งสุดท้ายของแอตแลนติสเหตุการณ์นี้ส่งผลให้เกาะโพไซโดนิสซึ่งเป็นพื้นที่สุดท้ายของแอตแลนติสที่ยังหลงเหลืออยู่ได้จมหายไปสู่มหาสมุทรทั้งหมดเหตุการณ์นี้เป็นการปิดฉากอารยธรรมแอตแลนติสอย่างสมบูรณ์การล่มสลายในครั้งนี้เกิดขึ้นจากการปะทุของภูเขาไฟและแผ่นดินไหวที่รุนแรงการเปลี่ยนแปลงของเปลือกโลกในครั้งนี้ทำให้แอตแลนติสที่เคยเป็นศูนย์กลางของอารยธรรมสูญหายไปจากแผนที่โลกภัยพิบัติครั้งนี้เป็นแรงบันดาลใจให้เกิดตำนานเกี่ยวกับอารยธรรมที่หายสาบสูญเช่นเรื่องราวของแอตแลนติสที่เล่าขานในงานเขียนของเพลโตการล่มสลายของแอตแลนติสยังสะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญของการอยู่ร่วมกันอย่างสมดุลระหว่างมนุษย์และธรรมชาติโดยมหาอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่อันได้รับการขนานนามภายหลังว่าแอตแลนติสนี้นั้นมีหลักฐานทางประวัติศาสตร์โบราณของนักชาติพันธุ์วิทยาได้ให้รายละเอียดถึงมนุษย์ทั้ง7ชนเผ่าที่เคยอาศัยอยู่บนแผ่นดินแอตแลนติสโดยแบ่งออกเป็น7ชนเผ่าดังนี้ 1. โรโมฮานในช่วงเวลาแผนที่หมายเลข1แสดงไว้ประมาณ1 ล้านปีก่อนพื้นผิวของโลกยังคงเป็นพื้นที่ที่แตกต่างจากปัจจุบันเผ่าพันธุ์โรโมฮานเกิดขึ้นระหว่าง 4-5 ล้านปีก่อนหน้านั้นและตั้งอยู่บนดินแดนที่เป็นส่วนหนึ่งของทวีปเลมูเรียในตอนนั้นซึ่งต่อมาในภายหลังได้กลายเป็นชายฝั่งอาเชนตีของทวีปแอฟริกาในปัจจุบันในยุคนั้นสภาพแวดล้อมในดินแดนดังกล่าวเป็นพื้นที่ร้อนชื้นที่มีป่าทึบและหนองน้ำขนาดใหญ่ซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ดึกดำบรรพ์หลายชนิดชาวโรโมฮานเป็นเผ่าพันธุ์ที่มีรูปร่างสูงใหญ่มีผิวดำเข้มเหมือนสีมะฮอกกานีโดยในช่วงเริ่มต้นพวกเขามีความสูงถึง 3-3.5 เมตรจนทำให้พวกเขาถูกมองว่าเป็นเผ่าพันธุ์ยักษ์แต่ในระยะเวลาหลายศตวรรษพวกเขาค่อยๆลดขนาดลงจนกระทั่งเหลือขนาดเท่ากับมนุษย์ปัจจุบันหลังจากนั้นพวกเขาย้ายไปตั้งถิ่นฐานในภูมิภาคทางใต้ของแอตแลนติสและได้เข้าร่วมสงครามกับเผ่าย่อยของชาวเลมูเรียจนกระทั่งเกิดการผสมพันธุ์กับชนเผ่าเลมูเรีย
และกลายเป็นกลุ่มคนที่มีผิวสีเข้มในภาคใต้ของทวีปต่อมาชาวโรโมฮานที่อาศัยอยู่ในแอตแลนติสได้อพยพไปยังภูมิภาคต่างๆและในที่สุดพวกเขาก็เดินทางไปถึงแหลมทางตะวันออกเฉียงเหนือสุดที่ติดกับไอร์แลนด์โดยที่สีผิวของพวกเขาค่อยๆจางลงจนกลายเป็นคนที่มีผิวค่อนข้างอ่อนเมื่อถึงช่วงเวลาของแผนที่แรกลูกหลานของพวกเขาก็ตกอยู่ภายใต้การปกครองของกษัตริย์เซมิติกแม้ว่าผู้คนเหล่านี้จะอาศัยอยู่ในภูมิภาคดังกล่าวมาหลายชั่วอายุคนแต่การครอบครองของพวกเขาก็ไม่ยั่งยืนเนื่องจากสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปในช่วงเวลาหนึ่งทำให้พวกเขาต้องอพยพลงใต้เพื่อหนีความหนาวเย็นจากยุคน้ำแข็งที่ส่งผลกระทบต่อโลกทั้งใบยุคน้ำแข็งนี้เกิดขึ้นซ้ำๆในทุกๆ 30,000 ปีและมีช่วงที่แถบน้ำแข็งรุกล้ำพื้นที่ในทวีปแอตแลนติสโดยครั้งแรกเกิดขึ้นประมาณ3 ล้านปีก่อนในช่วงยุคโรโมฮานและครั้งที่2เกิดขึ้นเมื่อประมาณ 850,000 ปีก่อนในช่วงที่เผ่าโตเต็กขึ้นสู่อำนาจแม้ว่าผู้คนจากดินแดนทางเหนือจะต้องย้ายถิ่นฐานไปยังพื้นที่ทางใต้ของแถบน้ำแข็งในฤดูหนาวแต่ในฤดูร้อนพวกเขาก็สามารถกลับไปยังพื้นที่ทางเหนือได้เพื่อทำการล่าสัตว์ก่อนที่จะต้องกลับลงมาทางใต้ในช่วงฤดูหนาวที่หนาวเย็นอีก 2. ทาวาลลีชนเผ่าทาวาลลีได้รับการขนานนามว่าเป็นนักรบแห่งแอตแลนติสพวกเขาเกิดขึ้นครั้งแรกบนเกาะที่ตั้งอยู่ทางตะวันตกของทวีปแอตแลนติสซึ่งบริเวณนี้ปัจจุบันเชื่อว่าอยู่ในมหาสมุทรแอตแลนติกแหล่งกำเนิดของชนเผ่านี้ถูกระบุไว้ในแผนที่โบราณของแอตแลนติสใกล้กับจุดที่ปัจจุบันถือว่าเป็นกรีนแลนด์ชนเผ่าทาวาลลีมีลักษณะเด่นในฐานะเผ่าที่แข็งแกร่งและเต็มไปด้วยพลังพวกเขาเป็นนักรบที่กล้าหาญและมีความถนัดในการดำรงชีวิตในสภาพแวดล้อมที่ท้าทายลักษณะทางกายภาพของชนเผ่านี้คือมีผิวสีน้ำตาลแดงรูปร่างสูงใหญ่และมีกล้ามเนื้อแข็งแรงพวกเขามีชีวิตอยู่ในพื้นที่ภูเขาสูงซึ่งเป็นที่ตั้งหลักของชุมชนทาวาลลีความชื่นชอบในพื้นที่สูงนี้สะท้อนถึงธรรมชาติที่พวกเขามีความเชื่อมโยงกับธรรมชาติและต้องการการปกป้องจากการโจมตีของชนเผ่าอื่นโครงสร้างสังคมและการเมืองทาวาลลีพัฒนาระบบการปกครองที่มีผู้นำเป็นศูนย์กลางชนเผ่าของพวกเขามักจะรวมตัวกันเป็นกลุ่มเล็กๆภายใต้การนำของหัวหน้าหมู่บ้านหรือหัวหน้าเผ่าซึ่งมักได้รับเลือกจากความสามารถทางการทหารและความแข็งแกร่งความเป็นผู้นำของหัวหน้าชุมชนมีบทบาทสำคัญในการรักษาความสงบเรียบร้อยและการตัดสินใจในช่วงเวลาของสงครามในช่วงที่ชนเผ่าทาวาลลีมีการขยายตัวพวกเขาได้ย้ายไปตั้งถิ่นฐานในแถบภูเขาภายในของแอตแลนติสซึ่งต่อมาบริเวณนี้ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของเกาะโพไซโดนีสอันเป็นเกาะที่เหลือรอดอยู่ในช่วงสุดท้ายของแอตแลนติสความสำคัญของพวกเขาในฐานะชนเผ่าที่พึ่งพาอาศัยธรรมชาติทำให้พวกเขาสร้างชุมชนที่มีความเป็นเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมและสามารถต้านทานความเปลี่ยนแปลงทางภูมิศาสตร์และสภาพแวดล้อมได้ดีความสัมพันธ์กับชนเผ่าอื่นในเชิงประวัติศาสตร์ชนเผ่าทาวาลลีมักมีปฏิสัมพันธ์กับชนเผ่าแอตแลนติสอื่นๆรวมถึงชนเผ่าโตเต็กและชนเผ่าโรโมอาลอย่างไรก็ตามการปะทะกันทางวัฒนธรรมและการแย่งชิงทรัพยากรทำให้พวกเขาต้องสู้รบกันอยู่บ่อยครั้งทาวาลลีมีความภาคภูมิใจในวัฒนธรรมของตนเองพวกเขาพยายามรักษาประเพณีดั้งเดิมและมักจะหลีกเลี่ยงการผสมผสานกับชนเผ่าอื่นความแตกต่างนี้ทำให้พวกเขาสามารถรักษาเอกลักษณ์ของชนเผ่าไว้ได้อย่างยาวนานแม้ในช่วงที่แอตแลนติสเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ก็ตามด้านศิลปะและวิทยาการแม้ชนเผ่าทาวาลลีจะไม่ได้พัฒนาระดับอารยธรรมถึงขั้นสูงเหมือนชนเผ่าโตลเตกแต่พวกเขามีความสามารถในงานฝีมือและการสร้างสิ่งของที่มีประโยชน์พวกเขายังเรียนรู้การใช้อาวุธที่ทำจากหินและไม้รวมถึงพัฒนากลยุทธ์การล่าสัตว์และการเก็บเกี่ยวพืชพันธุ์ที่เหมาะสมกับพื้นที่ภูเขาอีกด้วยด้านมรดกทางวัฒนธรรมชนเผ่าทาวาลลีถือเป็นหนึ่งในชนเผ่าที่หล่อหลอมรากฐานของอารยธรรมแอตแลนติสความสามารถในการปรับตัวและความแข็งแกร่งในฐานะนักรบทำให้พวกเขามีบทบาทสำคัญในการขยายอิทธิพลของแอตแลนติสแม้ว่าภายหลังพวกเขาจะถูกกลืนกลายเข้ากับชนเผ่าอื่นๆเมื่อแอตแลนติสเข้าสู่ยุคตกต่ำแต่จิตวิญญาณแห่งการต่อสู้และการดำรงชีวิตที่กล้าหาญของทาวาลลีกลับยังคงอยู่ในเรื่องราวและตำนานที่เล่าขานถึงความยิ่งใหญ่ของแอตแลนติสในอดีตกรุณาติดตามตอนที่ 2ซึ่งเป็นตอนจบเป็นช่วงที่มีเนื้อหาเข้มข้นมากที่สุดแล้วเจอกันค่ะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจและอัปเดตวิดีโอใหม่ๆจากช่อง Histozone ค่ะ